ผมก็จะไปล่าท้าคนต่อนึงมาตอนนี้ผมยังไม่เห็นคนป่าเลยครับแต่ผมก็ยังเห็นคนป่าอย่างนู้นอะกำลังทำอะไรกันอะตากล้องดูตากล้องดูอะไรกันอะเพราะว่าไม่ใช่คนป่าเพราะว่าคนว่าตากล้องเลยมาดูครับผมจะเจอคนป่าวันนี้ไม่รู้จะเจอคนป่าหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นคนนี่หน้าตาคนป่าตายยังตายยัง